คุณแม่เดินไม่ถนัดแต่บ้านหนูเปื้อนเข้าใจไหมว่าบ้านหนูเปื้อนแม่ขอโทษนะลูกแม่ทำบ้านหนูเปื้อนออมขยันแต่เช้าเลยอยู่แล้วล่ะพี่มิวพี่มิวทำไมไม่ใส่รองเท้าผ้าบ้านเปื้อนหมดแล้วเห็นไหมพี่ออมขนาดนั้นเลยเหรอไปใส่เดี๋ยวนี้ออมโหเหนื่อยนะว่าจะมานอนด้วยสัก 2-3 วันกี่วันก็ได้ค่ะคุณแม่ฉันไม่มีใครไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เดี๋ยวแม่เอาของไปเก็บข้างบนก่อนนะได้ค่ะคุณแม่แต่เราออกแป๊บนึงก่อนนะคะอะไรล่ะลูกรองเท้าผ้าค่ะคุณแม่อยู่ในบ้านคุณแม่ต้องใส่รองเท้าผ้านะคะก็ได้ลูกต้องอย่างนี้สิคะคุณแม่มาเดี๋ยวหนูใส่ให้ค่ะค่ะคุณแม่อันนี้ด้วยค่ะค่อยๆเดินนะคะค่อยๆเดินค่ะคุณแม ที่คุณแม่ไม่เป็นอะไรมากนะใช่ถ้าคุณแม่เป็นอะไรไปออมต้องรู้สึกผิดมากๆแน่ๆเลยก็แม่บอกหนูแล้วแม่ใส่รองเท้าผ้าแล้วแม่เดินไม่ถนัดค่ะคุณแม่ออมจำไว้นะบ้านเปื้อนน่ะเราถูได้แต่ถ้าคุณแม่เป็นอะไรไปน่ะเราเอาคุณแม่กลับมาไม่ได้แล้วนะค่ะพี่มิ้วคุณแม่คะต่อไปนี้คุณแม่ไม่ต้องใส่รองเท้าผ้าแล้วนะคะคุณแม่อยากจะทำอะไรก็ทำได้เลยค่ะบ้านที่เปื้อนและสกปรกเราสามารถล้างเช็ดถูทำความสะอาดให้ใหม่เหมือนเดิมได้นะครับแต่หากเราสูญเสียพ่อแม่อันเป็นที่รักไปเราไม่สามารถทำให้ท่านฟื้นกลับได้เหมือนเดิมนะครับดังนั้นเราควรหมั่นดูแลเอาใจใส่ท่านในยามที่ท่านยังอยู่กับเรานะครับแค่เธอยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกลยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลายยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกที
ีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เรา